ทุกคนคะลองก้มลงไปดูคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์หรือแป้นพิมพ์ในมือถือของคุณตอนนี้เลยนะคะตัวอักษรภาษาอังกฤษที่อยู่ข้างๆตัว E กับตัว R น่ะคือตัวอะไรคะ ก็ตัว W ไงครับถามทำไมเนี่ยใครๆก็รู้นี่ แล้วลองซูมดูหน้าตามันชัดๆสิคะหน้าตามันเหมือนตัวอะไรประกอบร่างกันบ้างคะ มันเหมือนตัว V 2ตัวติดกันนะ VV แบบเนี้ย ใช่ไหมล่ะหน้าตามันคือ Double V ชัดๆเลยแหลมเปียบมาเลยแต่ทำไมคนใช้ภาษาอังกฤษทั้งโลกถึงเรียกมันว่า W ทั้งที่มันไม่มีความโค้งมนเป็นตัว U เลยสักนิดหนึ่งเลยค่ะ เฮ้ยจริงด้วยยังคิดยิ่งแปลกเลยนะทำไมเราถึงเรียกตัว V 2ตัวว่าตัว U 2ตัวได้วะเนี่ยแถมยังเป็นตัวอักษรเดียวในภาษาอังกฤษที่มีชื่อยาวตั้ง3พยางค์ W ในขณะที่ตัวอื่นเขาชื่อพยางค์เดียวหมดเลย A B C D วันนี้ Zero to Know จะพาทุกคนไปไขความลับระดับโลกที่ซ่อนอยู่ในแป้นพิมพ์ของคุณนั่นแหละค่ะรับรองเลยว่าเรื่องนี้มีทั้งการปะทะกันของวัฒนธรรมรอยสักรูนโบราณและความหัวจะปวดของคนทำแท่นพิมพ์ยุคแรก ถ้าพร้อมแล้วหยิบกาแฟมาแก้วหนึ่งแล้วไปหาคำตอบกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปไกลหน่อยไปยุคโรมันโบราณนู่นเลยครับยุคที่ภาษาละตินกำลังเฟื่องฟู ใช่ค่ะในยุคนั้นเนี่ยตัวอักษรภาษาละตินเขายังไม่มีตัว U กับตัว W เลยนะคะเขามีแค่ตัว V ตัวเดียวโดดๆเลยค่ะ อ้าวแล้วเวลาเขาจอกเสียงสระอูหรืออิวเขาทำยังไงล่ะครับ เขาก็ใช้ตัว V นั่นแหละค่ะเหมาจบเลยคือตัว V ในยุคโรมันรับบทหนักมากเลยนะคะเป็นทั้งพยัญชนะเสียงวอและเป็นทั้งสระเสียงอูขึ้นอยู่กับว่ามันไปวางอยู่ตรงไหนของคำค่ะ อ๋อเก็ตละอย่างวลีฮิตของจูเลียสซีซ่าร์ที่บอกว่าเวนิวิดิวิชิแปลว่าข้ามาข้าเห็นข้าพิชิตอะนะจริงๆแล้วคนยุคนั้นเขาไม่ได้ออกเสียงตัว V เป็นฟันบนกัดริมผีปากล่างแบบเสียงวนะครับแต่ออกเสียงเป็น W หรือวอแหวน เป๊ะมากเลยค่ะ เขาออกเสียงว่าเวนีวิดีวิกีหรืออย่างคำว่า herbs ที่แปลว่าเมือง เวลาเขาจารึกบนแผ่นหิน เขาก็สลักเป็น VRBS ใช้ตัว V แทนตัว U ไปเลย ที่เขาชอบใช้ตัว V ในการสลักหินเพราะเส้นตรงมันสกัดง่ายกว่าเส้นโค้งแบบตัว U ด้วยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ ช่างแกะสลักหินบอกว่าขืนให้ฉันมันนั่งสลักเส้นโค้งตัว U บนหินอ่อนสิ มือหงิกพอดี แล้วจุดเปลี่ยนมันมาเริ่มตรงไหนครับแจกโรมันขยับมาที่เกาะอังกฤษได้ยังไง เรื่องมันเริ่มวุ่นวายตอนที่ชนเผ่าเยอรมนิกหรือพวกแองโกลแซกซอนอพยพเข้ามาในอังกฤษค่ะคนพวกนี้เขามีภาษาของตัวเองที่เรียกว่า Old English หรือภาษาอังกฤษโบราณซึ่งภาษานี้เนี่ยเสียงวอหวอนหรือ W มันใช้เยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาไม่ใช้ตัว V แบบโรมันแล้วหรอครับ เขาไม่ถนัดค่ะเพราะพวกแองโกลแซกซอนเขามีตัวอักษรรูนของตัวเองอยู่แล้วเขาก็เลยเอาตัวอักษรรูนที่ชื่อว่า Win หน้าตาคล้ายๆตัว P แต่ตรงหัวมันจะแหลมและย้อยๆลงมาหน่อยนะคะเอามาใช้แทนเสียง W ซะเลย ทีมงานขึ้นรูปตัววินให้คุณดูหน่อยครับเนี่ยฮะหน้าตามันคล้ายตัว P หรือตัว Q มากเลยนะเอาจริงๆถ้าผมเป็นคนยุคนั้นผมก็อ่านผิดแน่ๆ และคุณไม่ได้คิดแบบนั้นคนเดียวเลยค่ะ เพราะบรรดาอารักษ์หรือสคริบที่มีหน้าที่คัดลอกหนังสือในยุคกลาง ก็ปวดหัวกับไอ้ตัววินนี่เหมือนกัน เขียนไปเขียนมามันแยกไม่ออกเลยว่าตกลงนี่คือตัววินหรือตัว P หรือตัว D กันแน่ แล้วความวุ่นวายขั้นสุดก็มาเยือนในปีคริสตศักราช 1066 ใช่ไหมครับ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ Norman Conquest ใช่เลยค่ะ พวกนอร์มันจากฝรั่งเศสบุกมายึดอังกฤษได้สำเร็จ พอพวกนอร์มันเข้ามาปุ๊บ เขาก็มองตัววินแล้วแบบมุงเจอนี่มันตัวอักษรอะไรกันเนี่ย ขัดหูขัดตาชะมัด พวกฝรั่งเศสเขาไม่คุ้นกับอักษรรูนเลยค่ะ ก็เลยสั่งแบนตัววินซะเลย แล้วเขาใช้อะไรแทนล่ะทีนี้ นักจดบันทึกของนอร์มันก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาตัว U 2 ตัวมาเขียนติดกันเป็น UU เพื่อแทนเสียง W ในภาษาอังกฤษค่ะ อ๋อจุดกำเนิดชื่อมันมาจากตรงนี้นี่เอง เพราะตอนที่เขียนด้วยลายมือเนี่ยเขาเขียนเป็นตัว U โค้งๆ2ตัวติดกัน UU มันก็เลยถูกเรียกว่า Double U 2ตัวแบบนี้นี่เอง ใช่ค่ะ ในยุคนั้นการเขียนแบบเคอร์ซีฟหรือตัวเขียนลายเส้นมันจะโค้งมน การเขียน UU ติดกันมันเลยดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ชื่อ W เลยฝังรากลึกลงไปในภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลย เดี๋ยวครับ แล้วพอชื่อมันลงตัวที่ UU ของโค้งไปแล้วทำไมพิมพ์ดีดหรือคีย์บอร์ดที่เราใช้กันทุกวันนี้ มันถึงกลายเป็นตัว VV เหลี่ยมๆไปได้เลยครับ เรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบ หรือจะเรียกว่าความปวดหัวก็ได้ค่ะ ให้กับแท่นพิมพ์หรือ printing press ค่ะ โยฮันเนส กูเทนเบิร์กใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ตอนที่นวัตกรรมแท่นพิมพ์ถูกคิดค้นและแพร่หลายในยุโรปช่วงศตวรรษที่ 15 เนี่ย แท่นพิมพ์ยุคแรกๆ มันมาจากทางเยอรมนีและอิตาลี ซึ่งภาษาแถบนั้นเขาไม่ได้ใช้ตัว W เป็นเรื่องเป็นราวแบบภาษาอังกฤษเลยค่ะ พอคน
คนอังกฤษจะสั่งพิมพ์หนังสือภาษาตัวเอง ก็เลยเกิดปัญหาบล็อกพิมพ์ตัว W ขาดตลาด ไม่ใช่ขาดตลาดค่ะ เขาไม่มีบล็อกพิมพ์ตัวนี้มาตั้งแต่แรกเลยต่างหาก ช่างพิมพ์ก็ไม่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบกำปั้นทุบดินเลย คือในเมื่อไม่มีบล็อกตัว W งั้นก็เอาบล็อกพิมพ์ตัว V 2 ตัวมาวางเรียงชิดติดกัน กลายเป็น VV ไปเลย ความสวยก็เลยตกมาที่คนอ่านครับ เพราะบล็อกพิมพ์ยุคนั้นฟอนต์มันเป็นตัวเหลี่ยมๆพอเอา V 2 ตัวมาชนกัน มันก็เลยกลายเป็นตัวอักษรหน้าตาแหลมเปียบๆเหมืออย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เลยครับ สรุปก็คือชื่อ W ได้มาจากยุคเขียนด้วยลายมือของอารัตแต่รูปร่างหน้าตาแบบ Double V ได้มาจากข้อจำกัดของแท่นพิมพ์ยุคแรกนั่นเองค่ะ มันคือความย้อนแย้งที่เกิดจากเทคโนโลยีการพิมพ์ ทับซ้อนกับประวัติศาสตร์ภาษาเลย โหล้ำมากเลยครับ แต่เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งนึกออก ถ้าภาษาอังกฤษเรียกมันว่า W ตามลายมือ แล้วภาษาอื่นล่ะเขาเรียกมันว่าอะไรกันบ้าง ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสต้นตำรับคนเปลี่ยนอักษรเขาเรียกตัวนี้ว่า Double V ค่ะ Double V เลยนะ แปลตรงตัวว่า Double V เลย ภาษาสเปนก็เหมือนกันเลยครับ เรียกว่า Doble B Doble V ก็แปลว่า Double V เหมือนกัน มีแต่ภาษาอังกฤษนี่แหละที่ดื้อรูปร่างเปลี่ยนไปแล้ว ก็ยังดันเรียกชื่อเดิมว่า W อยู่ดี ถือว่าเป็นเกรดเล็กเกรดน้อยที่สนุกมากๆเลยค่ะ จากตัว V ตัวเดียวในยุคโรมัน แตกหน่อมาเป็นตัว U และพอจะทำเสียงวอแหวน ก็เอามาเบิ้ลกัน จนกลายเป็น W แถมยุคนี้ตัว W ยังถูกเอามาใช้เป็นแสแลงในอินเทอร์เน็ตเยอะมากเลยนะครับ อ๋อ พวกวัยรุ่น Gen Z ใช่ไหมคะ ที่ชอบพิมพ์ W เวลาจะบอกว่า win หรือชนะเลิศ อย่างเช่น W comment คอมเมนต์นี้ชนะใจไปเลย หรืออย่างอีโมติคอนอูหน้าตาเหมือนคนหลับตาพริ้มน่ารัก อันนี้ก็ขาดตัว W ไปไม่ได้เหมือนกันเลย ใช่ค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวอักษรแค่ตัวเดียว แต่มันบันทึกประวัติศาสตร์การเดินทางของมนุษย์ไว้เป็นพันปีเลยนะคะ ตั้งแต่ช่างสลักหินชาวโรมัน พระนักจดบันทึกยุคกลาง ช่างพิมพ์ยุคเรเนซองส์มาจนถึงวัยรุ่นยุคดิจิทัลค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าทำไม W ถึงชื่อ W แต่หน้าตาเหมือน Double V มันคือผลลัพธ์ของการผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ภาษาละติน ภาษาแองโกลแซกซอนและอิทธิพลจากเทคโนโลยีการพิมพ์นั่นเองครับ ครั้งหน้าที่คุณผู้ชมก้มลงไปมองแป้นพิมพ์ ลองนึกถึงเรื่องราวการเดินทางอันยาวนานของเจ้าตัว W ตัวนี้ดูนะคะ รับรองเลยว่าคุณจะมองคีย์บอร์ดของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแน่ๆเลยค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่ๆ แบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป